โลกคือพื้นที่ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาภายใต้หน้าผาหรือต้นไม้อายุพันปีก็ล้วนมีกลไกทางธรณีวิทยาและสภาพอากาศที่คอยกัดเซาะบั่นทอนและรอวันที่จะทวงคืนทุกสิ่งกลับคืนสู่ผืนดินธรรมชาติใช้เวลาสร้างสรรค์ผลงานนับล้านปีแต่มันสามารถลบภาพจำเหล่านั้นให้หายไปได้ในชั่วข้ามคืนคลิปนี้จะพาทุกคนไปค้นหาคำตอบเบื้องหลังการพังทลายของ10แลนด์มาร์คชื่อดังระดับโลกที่เหลือทิ้งไว้เพียงตำนานและภาพถ่ายเท่านั้นครับ 1. อาชัววินโดที่เกาะโกโซประเทศมัลตาเคยเป็นที่ตั้งของอาชัววินโดซุ้มหินปูนขนาดยักษ์สูง28เมตรที่ทอดตัวลงสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนโครงสร้างที่เกิดจากชั้นหินคอรัลลีนแลมสโตนหินปูนปะการังตะกอนคาร์บอเนตที่เกิดจากการทับถมของซากปะการังซากหอยและโครงกระดูกสัตว์ทะเลโบราณใต้ท้องทะเลลึกโดยมีองค์ประกอบทางเคมีหลักเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตยืนหยัดต้านทานพายุมานานนับศตวรรษมันคือสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวที่ดึงดูดผู้มาเยือนกว่า80%ของเกาะและเป็นฉากหลังในซีรีส์แฟนตาซีชื่อดังอย่าง Game of Thrones รวมไปถึงภาพยนตร์ Cast of the Titan ย้อนกลับไปดูการศึกษาทางธรณีวิทยาในปี 2013 ระบุว่าโครงสร้างนี้น่าจะคงอยู่ได้อีกหลายทศวรรษแต่ว่ามันถูกประเมินต่ำเกินไปเมื่อต้องเผชิญกับปัจจัยเร่งจากมนุษย์มีทั้งการแอบใช้ระเบิดขยายอุโมงค์น้ำใกล้เคียงและนักท่องเที่ยวที่ฝ่าฝืนขึ้นไปเหยียบย่ำบนยอดซุ้มหินจนในเช้าวันที่ 8 มีนาคม ปี 2017 พายุฤดูหนาวที่รุนแรงผิดปกติได้ซัดกระหน่ำจนซุ้มโค้งแห่งนี้พังคลืนลงสู่ก้นทะเลในพริบตาซากปรักหักพังที่แตกกระจายอยู่ใต้ระดับน้ำทะเล 5-8 เมตรได้ก่อกำเนิดเป็นแนวปะการังและเส้นทางสำรวจใต้น้ำที่สลับซับซ้อนกลายเป็นสวรรค์แห่งใหม่ของนักดำน้ำ 2. โค้งหินดาวินณหมู่เกาะกาลาปากอสประเทศเอกวาดอร์ซุ้มหินธรรมชาติที่ได้รับการตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่ชาร์ลส์ดาวินโค้งหินดาวินนั้นมีความสูง43 เมตรตั้งอยู่บนที่ราบสูงหินใต้น้ำที่หมู่นักดำน้ำเรียกกันติดปากครับว่าเดอะเธียเตอร์บริเวณนี้เป็นศูนย์กลางของระบบนิเวศทางทะเลที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกและเต็มไปด้วยฝูงฉลามหัวค้อนและฉลามวาฬโครงสร้างนั้นถูกกัดเซาะอย่างเงียบๆตลอดหลายพันปีจนกระทั่งมันพังทลายลงในวันที่17 พฤษภาคม ปี 2021แลนด์มาร์คที่ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของการปรับตัวและการอยู่รอดของสิ่งมีชีวิตกลับไม่สามารถต้านทานความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมได้ปัจจุบันเสาหินที่หลงเหลืออยู่2ต้นได้รับการขนานนามใหม่จากชาวท้องถิ่นว่า Pillars of Evolution เพื่อย้ำเตือนว่าความงามของธรรมชาตินั้นคือการเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ 3. ต้นสนเจฟฟรีย์บนยอดเขาเซนติเนลโดมในอุทยานแห่งชาติโยเซมิติสหรัฐอเมริกาที่ระดับความสูง 8,127 ฟุตเคยเป็นถิ่นที่ตั้งของต้นสนเจฟฟรีย์บิดเบี้ยวที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพถ่ายต้นสนต้นนี้เติบโตขึ้นมาจากรอยแยกเล็กๆบนลานหินแกรนิตที่แข็งที่ปราศจากดินปกคลุมมันยืนหยัดต้านทานกระแสลมแรงจนลำต้นลู่ไปทิศทางเดียวแอนเซล อดัมส์ช่างภาพชื่อดังได้บันทึกภาพของมันไว้ในปี 1940 จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของการไม่ยอมจำนนต่ออุปสรรคเป็นที่รู้กันว่าต้นสนสายพันธุ์เจฟฟรีย์นั้นสามารถทนต่อสภาพอากาศสุดขั้วและมีอายุขัยยืนยาวได้ถึง 400 ถึง 500 ปี ในช่วงปี 1976 ถึง 1977 รัฐแคลิฟอร์เนียเผชิญกับภาวะภัยแล้งที่รุนแรงที่สุดในรอบศตวรรษแม้เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครจะพยายามแบกถังน้ำขึ้นยอดเขาเพื่อช่วยชีวิตมันแต่ว่ามันก็ยืนต้นตายในที่สุดครับลำต้นที่แห้งกรอบของมันยังคงยืนหยัดท้าลมท้าฝนต่อไปได้อีกถึง26 ปีก่อนที่พายุรุนแรงในเดือนสิงหาคมปี 2003 จะทำให้มันพ่ายแพ้ต่อแรงโน้มถ่วงและล้มลงซากไม้ที่ผุพังถูกปล่อยทิ้งไว้ตามธรรมชาติเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานเตือนใจถึงผลกระทบระยะยาวจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก 4. เล็กซิราบิชชายหาดในประเทศโมร็อกโกแห่งนี้เคยดึงดูดนักโต้คลื่นและช่างภาพจากทั่วโลกด้วยซุ้มหินทรายสีแดงขนาดยักษ์2ซุ้มที่ยื่นลงไปในมหาสมุทรแอตแลนติกซุ้มหนึ่งมีชื่อว่า Elephant Foot Arch หรือซุ้มโค้งเท้าช้างซึ่งมีฐานเสาเรียวยาวและรับน้ำหนักส่วนบนไว้ค่อนข้างมาก
สัญญาณอันตรายเริ่มปรากฏในเดือนมีนาคมปี 2016 เมื่อมวลหินเริ่มหลุดล่วงจนกระทั่งในบ่ายวันที่ 23 กันยายนของปีเดียวกันซุ้มโค้งแห่งนี้ก็พังทลายลงมากลายเป็นเพียงกองหินทรายสีแดงบนชายหาดเหตุการณ์นี้สะท้อนความจริงทางภูมิศาสตร์ว่าหินทรายมีความพรุนและดูดซับได้ง่ายเมื่อเกลียวคลื่นซัดสาดอย่างต่อเนื่องโครงสร้างภายในที่สูญเสียความหนาแน่นจึงไม่อาจรับน้ำหนักหลายพันตันของตัวเองได้อีก 5. God's Finger El Dedo de Dios หรือนิ้วของพระเจ้าเป็นเสาหินบาซอลต์ภูเขาไฟธรรมชาติสูง30 เมตรที่ตั้งตระหง่านชี้ขึ้นฟ้าบริเวณน่านน้ำของเกาะกรันกานาเรียประเทศสเปนโครงสร้างนี้เริ่มสะสมตัวเมื่อประมาณ14 ล้านปีก่อนและถูกพลังงานคลื่นลมกัดเซาะจนเหลือเพียงแก่นเสาหินรูปทรงเรียวยาวในช่วง 200,000 ปีที่ผ่านมามันคือความภาคภูมิใจและสัญลักษณ์แห่งความมั่นคงของชาวเมืองท้องถิ่นในเดือนพฤศจิกายนปี 2005 พายุโซนร้อน Tropical Storm Delta ที่มีความรุนแรงผิดปกติและเคลื่อนตัวผิดเส้นทางได้พัดถล่มจนส่วนที่เป็นนิ้วหักโค่นลงสู่ท้องทะเลคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญปฏิเสธที่จะสร้างส่วนยอดขึ้นมาใหม่โดยให้เหตุผลว่าควรอนุรักษ์ส่วนที่เหลืออยู่ให้เป็นมรดกทางธรรมชาติตามสัจธรรมอย่างแท้จริง 6. Old Man of the Mountainหน้าผาหินแกรนิตรูปร่างคล้ายใบหน้าชายชราบนภูเขาในรัฐนิวแฮมป์เชียร์สหรัฐอเมริกาปรากฏอยู่บนเหรียญควอเตอร์และป้ายทางหลวงของรัฐสำหรับนิทานพื้นบ้านของชุมชนใบหน้าหินนี้มีตำนานของชายหนุ่มนามนิสคิซอสผู้ซึ่งเฝ้ารอคอยทาโร่คนรักของเขาบนยอดเขาจนกระทั่งร่างกลายเป็นหินในทางธรณีวิทยาโครงสร้างนี้เผชิญกับกระบวนการ Freeze Thaw Weathering เมื่อน้ำฝนซึมเข้าไปในรอยแตกของหินแข็งตัวและขยายตัวดันรอยแตกให้กว้างขึ้นทีละมิลลิเมตรตลอดนับพันปีทั้งที่หน่วยงานต่างๆมีความพยายามใช้โซ่เหล็กและปูนซีเมนต์ยึดเหนี่ยวรอยร้าวตั้งแต่ทศวรรษที่ 1920 แต่ว่าในคืนวันที่ 3 พฤษภาคมปี 2003 มวลหินขนาดเกือบ 2,000 ตันก็ถล่มลงสู่หุบผาด้านล่างในมุมมองของชุมชนนี่คือช่วงเวลาที่นิสคิซอสได้รับการปลดปล่อยให้กลับไปหาคนรักอีกครั้งปัจจุบันมีการสร้างอนุสรณ์สถานรำลึกด้วยสลักเหล็กสตีลโปรไฟเลอร์ที่สร้างภาพลวงตาให้เห็นใบหน้าชายชราบนหน้าผาได้อีกครั้ง 7. Colossus of Rhodes รูปปั้นสำริดขนาดยักษ์สูงกว่า30 เมตรที่เป็นตัวแทนของเทพเฮลิออสเทพแห่งแสงอาทิตย์ถูกสร้างขึ้นเพื่อฉลองชัยชนะเหนือการปิดล้อมเมืองเกาะโรสประเทศกรีซสร้างจากซากอาวุธที่ฆ่าศึกทิ้งไว้โดยเป็น1 ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณที่สะท้อนความก้าวหน้าทางวิศวกรรมด้วยการหล่อแผ่นทองสำริดควบคุมความหนาในแต่ละจุดเพื่อต้านทานพายุลมทะเลมันยืนหยัดอยู่ได้เพียง54 ปีก่อนที่จะถูกทำลายโดยแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เมื่อ226 ปีก่อนคริสตกาลเทวรูปยักษ์หักสะบั้นที่ข้อเข่าและล้มลงบนชายหาดสะท้อนให้เห็นถึงความทรงพลังของธรณีพิบัติภัยที่พิสูจน์ให้เห็นว่าความเกลี้ยกล่อมของแผ่นเปลือกโลกนั้นเหนือกว่าเทคโนโลยีใดๆซากปรักหักพังของมันยังคงวางทอดยาวเป็นจุดดึงดูดผู้คนอีก8 ศตวรรษก่อนที่กองทัพมุสลิมจะยึดครองและนำเศษสำริดทั้งหมดไปหลอมขายให้พ่อค้าถือเป็นการปิดฉากสิ่งมหัศจรรย์นี้อย่างสมบูรณ์ 8. ประภาคารฟาโรสแห่งอเล็กซานเดรียประภาคารฟาโรสแห่งเมืองอเล็กซานเดรียประเทศอียิปต์คืออีกหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณสร้างขึ้นในรัชสมัยของราชวงศ์ทอเลมีตัวโครงสร้างมีความสูงกว่า110 เมตรทำหน้าที่นำทางนักเดินเรือในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนโครงสร้างถูกออกแบบเป็น3 ระดับเพื่อต้านทานคลื่นทะเลลึกและพายุลมประภาคารต้องเผชิญกับแผ่นดินไหวรุนแรงสะสมหลายครั้งโดยเฉพาะแผ่นดินไหวใหญ่ในปี 1303 ที่ทำให้ประภาคารพังทลายลงอย่างสิ้นเชิงจนชิ้นส่วนหินจมลงสู่อ่าวอเล็กซานเดรียในปี 1994 นักโบราณคดีใต้น้ำชองอีฟออมเปเรอร์ได้ดำดิ่งลงไปสำรวจและค้นพบซากบล็อกหินแกรนิตหนักกว่า 50 ตันรูปปั้นสฟิงค์และชิ้นส่วนประติมากรรมขนาดใหญ่นับพันชิ้นที่จมอยู่ใต้ทะเลการค้นพบนี้ทำให้เรื่องราวจากตำนานกลับมามีชีวิตอีกครั้งในรูปแบบของการจัดแสดงและแนวคิดในการสร้างพิพิธภัณฑ์ใต้น้ำ 9. มูคูรอฟหรือนิ้วของพระเจ้าในทวีปแอฟริกาเ
เป็นแท่งหินทรายขนาดมหึมาน้ำหนัก450ตันที่ตั้งตระหง่านอยู่บนฐานที่กว้างเพียง 1.5 เมตรอย่างบอบบางในประเทศนามิเบียสำหรับชนเผ่าพื้นเมืองนามาเสาหินนี้มีความผูกพันทางความเชื่ออย่างลึกซึ้งพวกเขามีคำทำนายโบราณระบุว่าอำนาจและการปกครองของคนผิวขาวจะยุติและสูญสิ้นลงจากแผ่นดินนามิเบียทันทีที่เสาหินมูคุร็อบล้มทลายลงมูคุร็อบพังถล่มลงมาในคืนวันที่ 7 ธันวาคม ปี 1988 และเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากนั้นแอฟริกาใต้ก็ได้ลงนามตกลงถอนกำลังทหารเปิดทางให้นามิเบียประกาศเอกราชสำเร็จและในปี 1990 นักธรณีวิทยาพบว่าการถล่มอาจเชื่อมโยงกับปรากฏการณ์บัตเตอร์ฟลายเอฟเฟกต์โดยได้รับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวครั้งประวัติศาสตร์ในอาร์เมเนียซึ่งอยู่ห่างออกไปหลายพันกิโลเมตรทำให้เสาหินที่ร้าวอยู่แล้วร่วงหล่นลงมาในคืนนั้นพอดีโดยแผ่นดินไหวที่สปิตักในอาร์เมเนียมีขนาด 6.8 แมกนิจูดเกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้าที่มูคุร็อบจะถล่มลงมา 10. Pioneer Cabin Tree ต้นซิลคอญ่ายักษ์ในรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกามีอายุเก่าแก่กว่า 1,000 ปีในช่วงทศวรรษที่ 1880 มนุษย์ได้เจาะโคนต้นไม้ให้เป็นอุโมงค์ The Tunnel Tree ขนาดใหญ่เพื่อสร้างจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ขับรถลอดผ่านแต่ในทางพฤกษศาสตร์การกระทำนี้คือการทำลายความสมบูรณ์ของโครงสร้างรากและท่อลำเลียงอาหารของต้นไม้อย่างรุนแรงต้นไม้ที่ควรอายุยืนยาวกลับอ่อนแอลงเรื่อยๆจนกระทั่งถูกพายุฤดูหนาวและปัญหาน้ำท่วมขังโค่นล้มลงในปี 2017 ปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือผลกระทบจากการแทรกแซงธรรมชาติเพื่อผลประโยชน์ระยะสั้นจากมนุษย์ต้นซิลคอญ่ายักษ์มีระบบรากที่แผ่กว้างแต่ตื้นมากการเจาะฐานและปล่อยให้รถวิ่งทับพื้นดินบริเวณรากซ้ำๆจะทำให้ดินอัดแน่นจนรากไม่สามารถดูดซึมน้ำและออกซิเจนได้ตามปกตินักวิทยาศาสตร์ได้ตัดวงปีของไม้ไปศึกษาเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลภูมิอากาศโบราณภัยแล้งและปริมาณน้ำฝนย้อนหลังไปหลายศตวรรษเพื่อเป็นบทเรียนเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างยั่งยืนผลิตภัณฑ์นี้มีส่วนผสมของ CBD และน้ำมัน MCT ซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยเรื้อรังครับ CBD Daily Oil สามารถใช้ได้ทั้งในเวลากลางวันเพื่อช่วยเพิ่มสมาธิในการทำงานและในเวลากลางคืนเพื่อช่วยให้ผ่อนคลายก่อนนอน 1-2 ชั่วโมงครับจากเสียงผู้ใช้ที่ต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานพบว่าเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องอาการปวดหลังนั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับคิดว่า CBD มีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ